แล้วบ่ไปแล้วบ่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยไปต่อขอไปใส่อะเจ้าอยู่ไทยฮะไปใส่ยูพีข่อย เอา มา ไท ตั้ ย ง ว่า รัก ย่านขึ้นหอบ โอ้ย มาตั้งรักข่อยมาเอาอาวุธ เจ้ามาอาวุธบ่ แมนไฟคือดับไปเงิน ปากว่าบ่ย่านไฟดับแลนกิน มาแม่บักได้สิมาแม่มาเบิ่งแม่ ปากว่าขาสั่นตัวผุดผุด เอาไม่เท่าไหมเอาไม่เท่าไหม ไปแต่พูดไปไผสิมาแม่ มาแม่ อย่ามาขี้เผลออย่ามาขี้ลอยแม่ วันนั้นว่าพ่อย่านด่าเขาเป็น ปากว่าบ่ย่านพี่แลนก้อนมูเจ้าแลนไปยังก่อน ตั้งรัก แลนไปตั้งหลักแลนเท่าดาบเป็นบ่ ปลอดภัยไปนี่ ลุงแม่นี่ ปลอดภัยไป คนหมูมี ลูก ยาง นี่คนบ่มียางเด้อ ปลอดภัยไป มีแต่เรียนเนาะ ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วนะโปรดิวเซอร์ปลอดภัยเนาะ ปลอด ตั้งกล้องปลอดภัยเนาะเอากับปลอดภัยไอ้กระทรวงแล้วบัดนี้ มีการจูโจมกันจากเตรียมทหารรุ่นหากับรุ่น10เจ้าเว้าเรียนรุ่นหารุ่นไว้ดับเลยต่อไอ้ถอยถามให้เจ้าเปียงขึ้นหมอบพี่ไตเขาอีเจ้าหมอบเลยเจ้าพักตัวบ่ ข่อยย่านทหารเตรียมรุ่นแก่ โอ้ ๆพวกฟันปลอมย่านมากัดข่อย ย่านยิงบ่ถือกัน ย่านยิงบ่ถือ ให้ยิงถือบ่วานบ่ พ่อเว้าตอนนั้น เอาต่อพยาชาติ บ่แน่จริงนี่ว่าบ่แน่จริงนี่ว่า มาอีกแม่กูสิเรียนในเบิ่งว่า เอาจังสิ ฮะ รุ่นหากับรุ่น10น่ะ ครับ ปกป้องทักษิณข่อยมีดาบหรอกข่อยเว้าได้บาดเนี่ย เหนือ พวกคุณบ่ได้ออกมาปกป้องประเทศชาติคือเสียไอ แม่น พวกคุณออกมาปกป้องตระกูลชินวัตร ครับ รุ่นหากับรุ่น10มาแม่ มาเจอดาบคุณเดช มาเจอกับไอ้พวกก็ไอ้ชาติข่อยแม่ ขอไกลสิไปเด้อมาแม่บ่ย่านกันเหรอ ยังตกใจบ่ท่านเศร้าเอา โอ้ย พูดถึง มาแม่ พูดถึงแรงเสียอ้ายแบ่งเป็น2ค่ายครับ1ค่ายของเสียอ้ายค่ายของเสียอ้ายแบ่งเจตนาเจตจำนงโดยชัดเจน1เพิ่นบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้เพื่อปกป้องสถาบัน ครับ 2มาว่ารัฐบาลบ่สนใจพี่น้องประชาชน3เรื่องคอร์รัปชันเดี๋ยวนี้ท่วมบ้านท่วมเมือง แต่ว่ามื้อวานนี่เตรียมทหารรุ่น5กับรุ่น7นำโดยพลเอกชัยศิษฐ์ชินวัตร รุ่นขีปติ๋ว เดี๋ยวโหรุ่นนี้เขาเก็บไปแล้ว ครับผม รุ่นเก็บขนาดถ้าทักษิณเห็นความสำคัญของชัยศิษฐ์ชินวัตรเป็นอย่างจังบ่ตั้งให้เป็นรัฐมนตรีเขาบ่เห็นแล้วพวกเนี้ยครับ ไกลสิอีหลีน่ะข่อยบ่อยากเมารวมว่ารุ่น5กับรุ่น ครับ 10เพราะว่ารุ่น5ผู้ดีๆก็มีเยอะ ครับ รุ่น10คนดีๆก็มีเยอะ ครับ แต่ว่ามีพวกสะทุนจะหา6ตัวเนี่ยออกมานั่งแถลงข่าว ครับ ข่อยบ่ได้เหมารวมว่ารุ่น5รุ่น10เลยข่อยยังเข้ารบเพิ่นคือเก่า ครับ เพียงแต่ว่าข่อยบ่เข้ารบหมู่ตาขาวๆหมู่แลน้ำเงินบักหัวละล้านเหลี่ยมๆมองๆเนี่ย ครับ ครับพวกนี้ อีนั่งนี่เป็นใครซะนี่ ต้องการที่จะไหน อันนี้บ่แน่ใจว่าฝ่ายใด พวกนี้ก็ ท เป็ หาน รยิงบ่ พวกทหารยิง รุ่นหารุ่น10บ่ เพิ่นบอกว่าการที่เสียอ้ายเพิ่นออกมาครั้งนี้ ครับ กับเตรียมทหารรุ่น5รุ่น10ออกมาเพิ่น ครับ บ่ต้องการให้ทหารชนทหาร ก็พวกเจ้านั่นน่ะกลับเข้าไปอยู่ในหัวในเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปชั้นตัวพวกกันเตรียมหาเตรียม10แต่ว่าคนดีๆผมบ่ได้เว้าให้พลเอกชัยศิษฐ์ชินวัตรที่เป็นเปรตองครักษ์พิทักษ์เปรตทักษิณ ครับผม พวกว่าควายแตงโม่พวกนี้ผมว่าซะต่อ ครับ ผม ผม อันตันใจเพราะยังเถาะย่างข่อยเว้าในจังหวะ คือหัวล้าน ครับ คือยังบักเผาปอกเปียกเครื่องเดียวแต่บ่นี่ไหม ครับ มัน พวกนี้ คือ ฟัน อัปเดตตั้งแต่ ฟัน คน หลุดเหมือนกันนะพวกนี้ฟันหลุดมาแล้ว ครับ ต้องการที่จะมาแสดงแอคชั่นซื่อๆ ครับ เพิ่นบอกว่าอย่างเดต้องการเห็นประเทศถูกนปชเพื่อไทยเปลี่ยนระบอบร่มสถาบันย่อมให้ตระกูลกกผูกขาดฟาดแดกประเทศปล่อยให้พวกนี่มีให้ไทยแดงแต่คำพูดของเสียไอเพิ่นบอกว่าจังสิเสียไอเว้าแบบนักเลงลูกทุ่งอีหลีเด้เพิ่นเว้า อันนี้เจ้าพ่อคาเฟ่ป่ะนี่ เฉพาะคาเฟ่ อันนี้ เบิ่งตาแหวน ใช่สิ เพชร เบื้องแหวนเพชรกับนาฬิกามัน เฮ้ย ยั จะ ง เป็นบ่คือทหารครับ เจ้าพ่อคาเฟ่ เออ ครับ เอาตั้งแต่ม้วนชนเสไอายผมบ่ได้เว้าให้ทหารรุ่นหารุ่น10ผู้ที่เบิ่นบ่ออกมา ครับ ผมเว้าตั้งแต่ซุ่มออกมาแถลงข่าวประมาณ5-6คนอยู่นี่ ครับ เจอตั้งแต่พี่น้องจังหวัดอุดรพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ม้วนชนเสไอายนิดเดียว แล้วมา เหยียบตายแค่แลเลย ขี่คุยว่าถ้าเพิ่นสิเอามวลชนออกมาได้หลายก็เสียอาย อย่ามาคุยครับ อือฮึตุย คุยเป็น ตุยไปทางไหน ตุย เนี่ย ไป จาก โท เลย ษคอยกระหลงเนาะคอยกระตุ้ยไปเลยเนาะกระสุนเนาะ คอยสิเว้าคำเว้าของเสียไอเนี่ย ครับ เพราะ เอา ว่า ไว้ เพิ่นสิบอกว่าเสียไอเนี่ยกำลังก่อกับบทในประเทศ ก็กับบดกับร่วมกับเขา3คนพร้อม ครับ เข้าอยู่ข้างเสไอาย ครับ เออ พอหยังบัดนี้พอเพิ่นบอกว่าจังซี่เสียอ้ายบอกว่าจังซี่แล้วสิเป็นกบฏตรงไหน หากรัฐบาลอยู่ผมสิไป ครับ เออ แต่หากรัฐบาลไปผมอยู่ การชุมนุมครั้งต่อไปนี่จะถึงขั้นเด็ดขาด และหากชุมนุมวันนี้บ่สำเร็จก็ถือว่าทุกอย่างจบ ครับ จบชีวิตเสือไฟ ครับผม เสือไฟก็ จ คื บ อและผมจะบ่มีการชุมนุมอีกแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการยุติบทบาทไปโดยปริยายเพราะหากประชาชนบ่เอาด้วยก็บ่ควรจะหนาด้านต่อไปอย่างไรก็ตาม หากมีคนเข้าร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากแล้ว ยังบ่สามารถขับไล่รัฐบาลได้ก็จะมีที่เด็ด ซึ่งบ่สามารถเปิดเผยได้ เพราะหากเปิดเผย หนังเรื่องดังกล่าวจะถือว่าจบทันที ครับผม นี่คือคำบอกของเสียไอ้บ่เห็น ครับ ว่ามันน่าจะเป็นกบฏตอนไหน
ครับ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่โหคนแรก เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนออกมาแสดงความต้องการของพี่น้องโอ้ มันแต่งงานแล้ว ขบวนการริ้วล้อที่ต้องการ ครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทย ครับผม อยู่อยังสงบต้อง ครับผม ฮิ้วต้องออกมาพร้อมกัน ผมยอมรับ ค น้ำใจเพื่อนเด้ผมยอมรับน้ำใจเสียไอ้ครับ ขนาดเฉลิมอยู่บำรุงไปกินข้าวกับเรา ครับ บอกว่าตระกูลเราชอบคอรักใคร่กันมาตั้งนานแล้ว ลูกเราก็สนิทกัน ผมกับพี่ไอ้ก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ครับ ไปกินข้าวส้นไหว้ตามจอกัน ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสอบกลับชัยเฉลิมเลย ครับ เฉลิมนี่ก็สิไปบอกว่าพี่ไอ้อย่าทำนะเพราะว่าผมยังเป็นรัฐบาลอยู่ อันนี้คือพี่ไอ้ว่าผมเฮาฮักกันแพ่งกันเนาะไอ้เนาะ ครับ ในใจแล้วสิไปหามเล่าแต่ว่าบอกว่าได้ไปเลิกๆแล้ว แต่ว่าเราก็สอกกลับชัยเฉลิมอยู่บำรุงมือนั่นไงล้างแต่งเลย เที่ยวนี่เป็นล้านครับล้าน3 คนกับแต่เฮาอีก ครับผมเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว เออ แต่ว่าเรื่องของชาติมันเป็นเรื่องไงเป็นเรื่องสำคัญ เดี๋ยวย้อนไปต่อถ่ายใจชาติอีกนิดนึง ครับ เกี่ยวกับเงินปากถุงการกู้ชาติอื่นเอามากองไว้นะครับหลายคนก็สงสัยว่ามันมีนอกมีในบอมีค่าคอมมิชชั่นเงินปากถุงบ่เนาะว่าแต่ว่า อ่า กู้มาแล้วมีเงื่อนไขอีหยังบอทักษิณไปพม่าไปเขมรไปพม่ากับไปเว่าเรื่องเกาะกง เกี่ยวกับที่ทับซ้อนทางทะเล ทั้งที่มีข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาบ่ท่านจบ แต่สองคนนี่ทักษิณกับฮุนเซนมันแบ่งปันผลประโยชน์ทางความคิดกันแล้ว ครับปันคนละครึ่งแล้ว มันหัวหมอสำไหน ครับ นะครับ แล้วบัดนี้ครับถ้าไปทางทวายนะครับประเทศชาติเนี่ยได้อีหยังไปทางพม่าเดี๋ยวสิเว้าเรื่องทวาย ครับ นะครับแต่ว่าที่ได้แน่ๆก็คือได้หนีได้สินนะครับเกาะกงจ่าพงกับเว้าแล้วบัดนี้มาเว้าเรื่องทวายจักหน่อยประเทศไทยเนี่ยครับมีไว้เพื่ออยู่มีไว้เพื่อดูแล ครับ มีไว้เพื่อรักษาจากบรรพบุรุษที่ไปเสียเลือดเสียเนื้อไปต่อสู้มา ครับผม บ่แม่นมีไว้ให้ผู้ใดเอาไปขายนะครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งให้ดีนะครับเด้อหากมีนักการเมืองคนใดไปออกกฎระเบียบนโยบายหรือออกกฎหมายแล้วเฮ็ดให้ประเทศชาติเกิดความเสียหาย หรือรัฐเสียหาย มันผู้นั้นต้องออกมารับผิดชอบนะครับขนาดม่อมอุ๋ยพอเขาบอกปลื้มตาตีบนะครับ ครับ ยังออกมาตำหนิโครงการรับจำนำเข่าของรัฐบาล มัมอุ้ยเป็นไผ ม่อมอุ๋ยกับเจ้าบ่ฮู้จักที่กับพ่อบอกปลื้มตาตีบนี่เด้อ เป็นอดีต เดี๋ยวไปที่เว้าสู้ฟัง เป็นอดีตรัฐมนตรี เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาตำหนี้ตีติงรั อ ฐ อก บาล มา ชุด ตำหนิ นี้ ติติงรัฐบาลชุดนี้ มักปื้มตาตีบอยู่กับไผ อยู่กับในอก ไว้ อก ที โอ วี มัน โอ้ อกโอมัน ครับเป็นพ่อเขามักปื้มแล้วก็ยังมาด่าลูกอีก ก็ยังเมื่อวานซุ้มนี่เห็น เอ บ่ อยั ที่ ง บ่ มา ต้อง เอาบอก ว่า ไป โครงการรับจำนำเขา ครับ ครับผมโครงการรับจำนำเขาของรัฐบาลนี่มันแย่มันใส่บ่ได้นี่แหละครับพี่น้องครับย่ำเห็ดอีหยังเนี่ยมันเสียหายทั้งระบบเจ้าเคยเห็นว่าประเทศชาติเขาสั่งซื้อเครื่องบินเนี่ยเขาบ่ได้ซื้อทีละลำเด้ ครับ เขาเหมาเป็นแบบไหน มาเป็นชุด เหมาเป็นชุดเลย ครับ เหมาเป็นฝูง ครับ นะครับ โยกหีบมาเลย ยกหีบมาเลยก็คือยังซื้อ10ลำเจ้าเบิ้งโต๊ะนางตั้งนางบ่อเก้าอี้เครื่องบินจะว่ามันแพงปาน ก็ ใด จังซื้อยาสูบแล้วเขาซื้อแยกซ่องมันก็ถือแพงขึ้น ครับผม ถ้าเขาซื้อยกหีบมาเลยมันก็ลดลง ครับผมแต่ว่าณที่นี่นี่ซื้อเหมาหีบบ่ได้ลดลงคือคุณถอคือผมเข้าใจ ครับ คือพี่น้องเข้าใจจาก 10%นี่มันไปบวกเป็น 20 30 40 50%นี่เขาเรียกว่ายัดใส่ ครับ ส ผม อดใส่ใน ครั ก็ บ คือการซื้อฝูงบินนี่มันนี่ซื้อที่ละหลายๆล ครับ ำนี่แหละครับพี่น้องที่รักและเคา มัน รพ จัง ค ได้ รับ กินลำละลาย มันจะได้กินล้ำละหลาย แล้วก็บัดนี้ยิ่งรักเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเพิ่นร้องเพลงหนึ่งเนี่ยจะร้องเพลงไหนวะ พี่หยัง เพิ่นบอกว่าบ้านน้อยหลังนี้ขาย หยุด ใครหยัง เจ้าไก่คอยร้องเนี่ยแหละบ้านน้อยหลังนี้ เย้ย ขาย เดี๋ยวเอา เจ้าไก่คอยร้องก็เนี่ยเปียง แน่นอน เพลงยิ่งรัก นั่นละขาย บ้าน แน่นอน น้อยหลังนี้ขายหวีขาดทุน แล้วไปรถสวยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนี้มาขายข้าวปุ้น เออ ขาดทุนยิ่งกว่าขาย หวี หวี แล้วไปแล้วไปอีกแล้วแล้ว ยิ่ง ไป รัก อีก ก็ร้องเพลงนี่ได้เพลงเดียวเลยเพลงเดียวที่ร้องว่าได้เดียวพยาชาติพยาเถาะ ครับ เขาบอกว่ากู้แล้วโกงโกงแล้วหนีหนีแล้วส่งคนออกมาสู่เพื่อที่จะให้เจ้าของร่างผิด ยุทธศาสตร์ของเขานี่คืออย่างในสภาเขาใส่ไผ่พยาเถาะในสภาเขาใส่ผู้ใดพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใส่ประธานสภา ใส่สส ขอจะ น บ อกสภาใส่ไผ่ นอกสภา ครับผม ใส่แสดง ใส่เสื้อแดง ถูกต้อง ตั้งประเทศใส่ไผ่ แมว โอ้ยจักบาทนี่คือเก่งจังวะจักบาทนี่พยาเถาะคือเก่งจับมือพยาชาติน้ำ ครับ นอกประเทศไส้แมว ครับ การประกอบธุรกิจตระกูลชิ้นผลประโยชน์ครอบครัวจันทร์ทรงหล่าและดามาพงษ์คงเรืองโรดจริง อืม ๆ เจ้าสังเกตเด้อ ครับ รัฐมนตรีพลังงานคือผู้ใดเฮียหยัง เพลงเขาเนื้อย่างเกาหลี เฮียเพียงในอย่างเกาหลี ครับ นะครับ อันนี้ก็ มัน คื ไปเห็นเนื้อย่างเกาหลีเหมาะสมที่สุด ครับ แล้วก็ไปเอียงก่อนแล้วครับอัน เห็นแล้ว เอียงรัฐมนตรีเอียงวิทยาศาสตร์เห็นไหม
อันขี่แมงวันอยู่ไฟอยู่ปากนี่ไหมผมว่ามันไปขายเนื้อย่างเนี่ยก็ปอดประสบเนื้อย่างเกาหลี ครับผมเดี๋ยวนี้เขาถอด แล้วราคา ก่อน แก๊สก็ขึ้นกัน ครับผม วัน ถอด โห ถอ รา ดระบ ถอดแล้ว ถอดระบ แล้วบัดนี้ ถอดไหม รัฐมนตรีต่างประเทศสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลผู้ตรวจวีซ่าให้ทักษิณ ครับ แล้วก็มาเป็นรองนายก อั นนี้เจ้าเบิ้งเด้อหนึ่งรัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีต่างประเทศมันเกี่ยวดองกันได้เพราะว่าจะเป็นดรโกงกับคุ้มแบ่งชาติ อันนี้ก็เรียนเกมเอาเงินให้ไผเฮากับคิดเอากิตติรัตน์นั่นนะน้องคุ้มครั้งเป็นบ่ คุ้มข้าง ครั้งเกี่ยวกับเงินเป็นบ่ แม่น การกู้เงินการผันเงินการใส่ฟอนเงิน มันทำกันเป็นระบบ เป็นระบบ นี่คือลูกน้องทักษิณไม่ว่าจะเป็นพลังงานต่างประเทศ แบงก์ชาติไม่ว่าจะเป็นการคลังเนี่ยบ่ต่างจากสมัยรัชกาลรัฐบาลชวลิตยงใจหยุดทักษิณธนงพิทยะโภคินประกุลก่อนปล่อยให้เงินบาทร้อยตัว ครับ ปี40นะค ก่ รั อบ นมันสิมาเป็นระบบได้แบบนี้เพราะ ครับ เป็นกระบวนการแบบนี้มันก็มาจากรากหญ้าประชาชนของพี่น้อง ถูกต้อง เขาก็ต้องใส่ซุมอนี้ ครับ แมนบอสันเพราะว่าสิเป็นตึกล่ามากข้างกระซังมันต้องมีกรรมกร ครับ มีหัวหน้าช่าง มีช่างแล้วก็มีโฟร์แมนมีเจ้านาย ครับ เป็นคันเป็นตอนถ้าไม่มีคนข้างล่าง มันสีขังสูงบ่ได้ ครับ มันต้องเหยียบคนข้างล่างขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราให้พี่น้องประชาชนเบิ่งดีๆครับ แล้วประเทศไทยเจรไนแล้วว่า การเมืองระบอบประชาธิปไตยเป็นการเมืองที่ดีที่สุดหลังจากที่พระมหากษัตริย์สละอำนาจ แต่ที่แล้วเฮามาใส่ประชาธิปไตยแบบปู้ยี่ปู้ย้ำบ่ชอบการตรวจสอบ โดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้ นี่ ใครเจ้าสิตรวจสอบแล้วเป็นหยั ครั ง บ จะต้องหาเรื่องใส่ผู้นำฝ่ายค้าน ครับผม จะต้องถอดยศเพื่อให้มันไปผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ครับผม ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสนอนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีบ่ได้ ครับ ตอนนี้แหละครับ ครับ เขา ผม บอกว่าฝ่ายรัฐบาลจะน็อกฝ่ายค้านก็ตรงนี้ แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับ ครับ ยื่น ผม ยัตติแล้วเพื่อที่จะน็อกรัฐบาล ซึ่งอ้างว่าเป็นของประชาชนแต่แล้วผลประโยชน์ตกไปอยู่ที่ตระกูลชิ้นข้อหาที่เพิ่นยื่นนะครับเมื่อวานนี่นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เพิ่นยื่นแล้วตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา158แล้วก็การที่ร่องถอดถอนนายกรัฐมนตรีกับนางสาวยิ่งลักษณ์คือกันตามมาตรารัฐธรรมนูญของ271เพิ่นข้อหาที่เพิ่นกล่าวหาก็คือการบริหารราชการล้มเหลวปิดหูปิดตาประชาชนเอื้อประโยชน์ให้กับตระกูลชิ้น สร้างภาพปราบปรามทุจริตแต่ว่าเปิดช่องโกงทั้งแผ่นดิน แล้วก็ซ้ำบ่น้ำรัฐบาลยังเป็นหุ้นเชิดของทักษิณ ครับ นายจุลินทร์บอกว่ามีตัวผู้อธิบายแล้ว ถึงส่วนนายอภิสิทธิ์บอกว่าถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเมื่อวานนี่เป็นอุณหภูมิความดันของจ่าต่อจ่าพงขึ้นยัง ครับ สูงสุดบอกว่า ถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยบ่เข้าร่วมการอภิปรายในครั้งนี้ก็บ่มีผลกระทบ ครับ เพราะว่าตกลงกันที่แล้ว แต่ฝ่ายวิบก็ไปตกลงกันบอกว่าจะร่วมกันตั้งแต่ที่แรกเพราะว่ามาถึงมือสุดท้ายกับบ่ร่วมลงชื่อด้วยมัน ค เป็ รั น บ เพราะเห ผ ตุ ม ใด บ่ให้ค่ามันดอกภูมิใจไทยผม เขา เมื่ ยั อย ง น้ พอจะถอดหลายคนก็สงสัยว่าธุรกิจบริษัทชิโนไมเนี่ยมันเป็นของชาวรัฐชาญวีรกุล อ๋อ เป็นของเสี ครั ย บ หนูของเสีย ครับ เราทิ้นก็เลยเกรงอกเกรงใจ เป็นหยังพอเจะของไปรับเหมาไว้หลายบ่อันนี้ เออ เรื่องพี่น้องหลายคนถามมา ครับ นะครับถอนตัวเพราะอะไร หรือมีใจฝักไฟในรัฐบาล ถอนตัวเพราะว่าขี่ข้านสันหลังเย้าเพราะเหตุการณ์บ้านบอกบ่ ไม่ใช่ ข่อยรู้ตัวพี่ปัญญาไอ้ายข่อย ครับ ข่อยรู้ตัวหมอเปรมศักดิ์เพียอยู่ละผู้ที่ ครับ เขาจริงจังจริงใจ อ่าฮะ เพราะมันจริงโจ ครับ ในเมื่อหัวหน้าบ่ยืนตรวจสอบลูกน้องก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ ครับ แต่ว่าผู้ลังคนก็สอบได้ผู้ลังคนก็สอบตกหลายคนเขาบ่มักเด้เขาบอกกับข่อย ครับ เขาเจ็บปวดรวดร้าวที่หัวหน้าไม่เฮ็ดจังซี่เพราะงั้นถอดไป ผม จากกับ สงสารพี่น้องประชาชนที่เทคะแนนให้ภูมิใจไทยร่วมทั้งตัวผม3คนอีกด้วย ครับ ครับที่สู้เต็มที่ แต่ว่าในเมื่อคุณบ่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว คุณก็เตะหัวทรงพวกเขา ครับ แล้วก็เตะพี่น้องทรงอีกจังบ่พอครับยังมาเลี้ยน้ำไล่กินขึ้นเจ้าของทมขึ้นนาแล้วก็ยังมาบ่เงี่ยหูฟังขนาดความเจ็บซ้ำน้ำใจของสามจ่าที่ไปยืนอยู่บนรถเพื่อที่จะ เพราะว่า เผย ขา แผ่ ทีม น กับ โย บุญ บาย มันยังพี่เพราะเขาบ่ได้เป็นแล้วอะ ที่เขาเอื้อนไปหนึ่งเขาเอื้อนไปขาแต่ว่าบ่ได้จังหวะขาซื่อๆหรอก ครับอ่ะมา เพราะ มาดิ ฉะนั้นผม เอามาไป ว่า ต่อ ภูมิใจไทยน่าจะสำนึก ถ้าลงสนามครั้งต่อไปถ้าภูมิใจไทยมีแนวนโยบายในการกำหนดนโยบายของพรรคแบบนี้ล่มสลายครับ ว่าขี่หาหอมก็บ่ได้เพราะคนวะ ครับ ถ้ามักท้อได้เครียดเหรอ เอา เครียดที่เรียนแล้วไม่ได้เครียดเล่นพ่อมาต่อไป ครับ ครับผม บาทนี้มาเบิ้งอันนี้บาทนี่นายจตุพรเตือนรัฐบาล ครับ ฟอระวังมับเสียไอ้อ้าวสิไปฟอระวังให้ยังมาทาคุณเห็ดเขาก็ยังไม่อยู่ได้ฟอระวังเลย ครับเผาบ้านเผาเมืองด้วย อันหมอนี่เปื้อเตอเปเตคือจะบึ้งตื่นเสียมเห็นไหม ครับ เจ้าเห็นตัวบึ้งตื่นเสียมมันเป็นไง มันเป็นในบึงเสียง บอกให้อยู่กับที่พี่น้องรอฟังคำสั่งว่าท่านว่า จะเห็นว่าก็ เอา ชุด อีก ที่ แล้ว โพกประทัดอยู่หลังเวที ครับ จตุพรพรหมพันธ์ขาสีฟ้าปางังหมอบเร็วกับก็หมาหน่อยยานแม่วะ บึ้งเห็นบ่มันสิมาอยู่ปากคู่ที่พี่คู่บึ้งกันบ่ แม่นบ่ ได้ยินเสียงเสียมจอกมันสิแล่นลงไปทางใต้พุ่นน่ะเขาเอิ้นบึ้งตื่นเสียมเป็นเปื้อเตอเปเตเสียมมาเท่าไหร่จตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือเอิ้นเจ้าของนี่ละคุณประเทศชาติแสลงเตือน
นปช นปชแล้วล่ะเอื่นเต็มๆนะนี่เราคุณประเทศชาติ เจ้าแปลไม่แล้ว แปลไม่แล้ว อ่า พวกเนรคุณประเทศชาติ โอ้ นปช นปช คุณ ประเทศชาติ เบ้ยสุดยอด อ่า นปช เนรคุณประเท เน ศ ร ชาติ คุณประเทศชาติว่าได้เต็มปากเลยครับ ครับผม ครับบ่ได้ย่านครับถอมีดับคุณเดชอยู่แล้ว คุณเดือด บ่ต้องไม่เห็นรับล่อ ไฟดับรอบนี้ ๆขึ้นมาเลยประตูมีลิฟต์อ่า แม่น หนาตึกกับมีลิฟต์ ถ้าแล้งเตือนรัฐบาลในระหว่างวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ว่าสันว่า ช่วงเวลานี้เข้าค่ายอาจจะถูกการโค่นร่มอำนาจมากที่สุดคุณสิบญาติให้อย่างในเมื่อคุณเฮ็ดดีแล้ว แมนบพยชาติพยพงศ์ ดียังไง เพราะมีการชุมนุมของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม และมีการอภิปรายบ่ไว้วางใจว่าสันมาจูตุ่มจะเฮาหลายด้านแต่นอกว่าสันได้เบิด ครับผม ย่าน อ่าฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามนำโดยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์กำลังเตรียมวางแผน การขับไล่รัฐบาลให้สำเร็จ ก่อนวันที่ 4 ธันวาคมนี้สาธุให้สำเร็จอีหลีคือความมันบอกได้ไหม ครับ ซึ่งหากรัฐบาลเดินเกมบ่รอบคอบ เพียงพอก็อาจจะถูกโค่นล้มได้ง่ายๆว่าสันเดมีแนวโน้มแล้วฮะมีแนวโน้ม เพราะมันอยากเป็นรัฐมนตรีเรื่องหนึงอยากเป็นรัฐมนตรีอกหักแล้ววันนี้หมอนี่แสดงว่ามันอยากเป็นรัฐมนตรี ไข่ออกมาอย่างออกเอกโซไทย ออกมาเฮาเหรอบ้านข่อยเอิ้นมาเฮาเหรอพวกเราคนเอิ้นออกมาหอ ครั น บจึงขอเตือนว่าอย่าประมาทว่าสันเดเพิ่นว่าเนี่ยถ้าผู้ชุมนุมนี้ทั้งนี้กลุ่มนปชจะจัดตั้งวอลลุ่มเพื่อวอลลุ่มคืออย่างพี่ ศูนย์รวมศูนย์กลาง ศูนย์กลางกันของ ครับ ทุกยังไงเนี่ยมันตั้งเป็นศูนย์รวมเนี่ย มันก็คือโชว์รูมโตโยต้า คล้ายๆกันนี่แหละแต่ขึ้นเป็นเซ็นเตอร์ของเรื่องนี้แหละ อันนี้คือวอลลุ่มเนาะ ครับผม ครับวอลลุ่มคอยว่ามันพรเสียง ว่ารวมแบบนี้พอเสียงอันเซรุ่มนั้นยาพิษงูตัวนั้นพิษก้านพิษตัวนั้น คอยถาม ครับ เพื่อนถามกันได้ว่าไปเฮ็ดงานเมืองนอกไปเฮ็ดงานหยังพะไงว่าจะเป็นยังก่อนเป็นกรรมกรไหมเพื่อนไปเป็นเลเบอร์ เลเบอร์โก้ไร สร้างมันเต็มแล้วสันเนี่ย เออ สร้างมันบ่มีสันเนี่ยข่อยก็เลยสมัครเลเบอร์สันบอกกันนะ เออ ข่อยได้ยินมันอย่างน้อยเลเบอร์คือ คือ เป็นตา โก้ เอาแต่น้องงานนี่ว่าสันคือเป็นตาเฮ็ด อย่าขึ้นลูกสาวพยาชาติไร อย่า เขียนจดหมายมาหาพ่อ ครับเอา พ่อจ๋าหนูขอเงินไปซื้อรูลเลอร์ เออ และรับเบอร์ว่าแต่ว่า ครับ พยาชาติบอกว่าตาคิดว่าได้แม่ลูกรูลเลอร์มันคืออย่างว่ารับเบอร์มันคืออย่างเพิ่นบ่ได้ว่ายางลบปากกาไม่บรรทอกไม่บรรทัดเด้อันพ่อใส่ได้มันเท่าไหร่ล่ะลูกรูลเลอร์เนี่ยถ้าพอใช้ก็ประมาณ 4-5 พันนี่แหละพ่อเอาแต่ว่าปะตัวยางลบพี่อย่างมันคือที่แพงแม่มันแต่ว่ารับเบอร์รูลเลอร์ จ่าพง อันนี้ บอกลูกแม่นี่ได้ทำงานดีว่าซั่นว่า อ่า ทำงานหยังล่ะไม่ย้ายมาซั่นว่า อ่า มันไปเป็นพัฒเนอร์ตัวว่าซั่นว่า โอ้ย แล้ว เป็น โกย partner แล้วไปเป็นพัฒเนอร์ว่าซั่นเงินเดือนคือสิหลายเนาะไปเป็นพัฒเนอร์ว่าซั่นว่ามันบ่ได้เป็นเดือนตัวว่าซั่นว่า มันเป็นช็อตป่ะ มันได้เป็นเกม ยายสองยายคุยกันนี่ ครับ ยายสองยายนั่งคุยกันเนาะ ครับ มาเคี่ยวหมากกินหมากคุยกัน ครับ บอกว่าลูกชายเพิ่นนี่ไปเป็นรอบปภอยู่กรุงเทพ ครับ ยายนี่ก็ห่วยลูกสาวข่อยก็อยู่พุ่นแล้วร้านรอบปภอยู่พัทยาพุ่นแล้วว่าซั่นเนี่ย เออ เออ มันย่อมาจากรปภนี่ ร้านปลาเผา ล้านปลาเผารอปภ เพิ่นใส่คำย่อนะ อ่า เหมือนเพิ่นนี่ก็รอบปภ อ่า เขาสิว่าย่ามมันก็น่าเกลียด ครับ ลูก ครับ ชายข่อยไปเป็นรอบปภ ครับ อยู่คอนโดตึกบักใหญ่ซั่น รองปลัดอำเภอ ย่ายนี่ก็ซัดขึ้นน่ะลูกสาว รอบปภ ข่อยก็ห่วยอยู่รอบปภพัทยาเหมือนกันแล้วว่าซั่นบ่น้อยหนากัน ขี่คุยใส่กันคือยังเขาไม่ใหญ่ โอ้ยอย่ามาคุยหลาย บ้านข่อยแม่ขี่คุยแบบกันเรื่องไฟแม่เท่าข่อยน่ะพี่น้องแม่เท่าข่อยนี่แหละว่าแต่ว่าอันเห็นผัวแม่เมาลีกันซี่ย่างไก่มาทั้งนี่บ่ เอาอีกแล้ว โอ้ยยันแต่เขาบ่รู้ว่าผัวกินเหล่านี้ ครับ หมอนี่มันก็ขี่คุยมันก็ขาขึ้นหางกันน่ะว้ายนั่งสูบมาบ่รู้หมด8ซองแล้วบ่เห็นไฟย่างไก่เสียได้แล้วขี่คุยใส่กันนะ เอา บัตรห้าออกเด้บัตรห้าออกเดลี่กัน ปัญ สิ หาว่าพี่แต่กับพุ่นมา สมบักเสียน ตัวบักเสียน เรื่องนี้ก็คือว่าจตุพรออกเอกสารให้ซื้อมา ครับผม ครับก็คืออยากได้รัฐมนตรี ครับอยากได้รัฐมนตรี บอกผมฝันนะ ฝันว่า ฝันมือขึ้นนี่บอกว่ากลุ่มพลังของจตุพรเนี่ย ครับ พ่อเสียอายได้เปรียบจตุพรจะเอาพลังของนปชเนี่ยไปร่วมสมทบ เพื่อไล่รัฐบาลเลยนะเพราะมันคู่ไว้แล้วว่า อย่าตุกติกอย่าลุแกอำนาจเจ้าของ อย่าทุจริตจตุพรฟันธงไว้ครับ เงื่อนไขกับรัฐบาลชุดนี้หนึ่งอย่าทุจริตสองอย่าลุอำนาจแกตัวเองเพราะฉะนั้นจตุพรถ้าเห็นทาดีทางเสียอายสิชนะว่า อย่าลืมสัญญาที่มึงว่าจะให้กูเป็นรัฐมนตรี ถูกต้องแต่ว่ามันบ่เอาแล้ว มันบ่เอาแล้ว มันสิไปร่วมกับเสียอายแน่นอน แน่นอน ว่าแน่เสียอายแล้วก็มือนี่ผมฝากบอกไปแน่ว่าเสียอายสิเคาะเวลา อ่า เคาะเวลาที่สนามมานั่งเรื่อง ครับผม สื่อมวลชนจะทุกแขนงต้องไป มื้อ ที่ นี้ สนาม 9 มา นาฬิกา มือนี่9 ถึง 10 นาฬิกา ครับ จะ ผม ประมาณนั้นเพิ่นสิเคาะเวลาว่าเพิ่นสิเคลื่อนทับมือไหน เสียอ้ายเคาะเวลา ขอเวลาเป็นผู้ที่จะประกาศเองเลยว่า ครับผม สิระดมมวลชนมือไหนซึ่งพี่น้องต้องฟังหลังจากข่าวที่หลังจาก
คงจะ แต่ เป็น ว่า ข้าว หมอ เที่ เวีย ย ง ง เนี่ยบ่ได้เคาะเวลาได้เคาะกะลา คอกันละ เคาะกะลาหาเงิน อ๋อ อย่ามาแตะต้องที่ดาแสกที่รักของฉันนะว่าท่านว่าเอาไปเอามา ครับ พ่อใหญ่เสงี่ยมสิมาเมียนพระเขาบัดนี้เจ้าชาติครับเจ้า ครับ ขอกับ ครับ ผมสิ ครับ มาเว้าเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เป็นแฉแมวว่าไปพม่าเนี่ยไปขอเหตุโครงการท่าเรือถวาย ไปเบิงคุณชวนนท์อินทรโกมรสุดครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เพิ่นแถลงว่า เหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งการปล่อยข่าวลอบสังหารพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และก็สะท้อนให้เห็นข้อเท็จจริงหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าพันตำรวจโททักษิณนี่มีสถานะเป็นนักโทษชาย หรือเป็นผู้ที่มีอำนาจต้องติดตามตัวมาดำเนินคดี แต่ว่ารองนายกรัฐมนตรี และก็เลขาธิการความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมชเนี่ยกับเว้าในลักษณะให้ความคุ้มครองในการดูแลความปลอดภัยให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งผิดจริยธรรมร้ายแรงประชาชนหลับบ่ได้แสดงให้เห็นว่า เรื่องพันตำรวจโทษทักษิณเนี่ยสำคัญกว่าปัญหาของประเทศชาติทำให้หน่วยงานราชการถูกหน่วยงานต้องปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับเฟซบุ๊กลูกไส้อดีตนายกรัฐมนตรี และก็เชื่อว่าจะเป็นประเด็นที่เฮ็ดให้เกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะว่าพม่าเนี่ยยืนยันว่าบ่มีการลอบขาทักษิณแต่อย่างไหนแต่ว่าการแต่งเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นเล่าวมันหมายความว่าจังไหนอันนี้ก็คือคำบอกของคุณชวนนท์อินทรโกมรสุดแล้วก็โครงการถวายครับพี่น้องที่รักในเคารพครับเป็นหยังทักษิณจังบอกกอกปตทน้ำหนาลิ้วไป ทักษิณพี่น้องเอ้ย โอ้พระเยซูเอาสำนีอันดังห้ามเรียกด้วยจะเลยมาเล่นตอมลูกหมากอีกบ่โดนมันจะตาย บ่โอมเรียนบาทนั่น ทั นะ กษิณจะตายภายใน7 วัน อ๋อครับหลวงพ่อประกรณ์ ห บ ล อ ว ก งพ่อบอกทักษิณจะตายภายใน7 วัน จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ภายใน7 มื้อนี่แน่นอน หลวงพ่อประกรณ์ บ่มือใดกับมือหนึง ครับ หลวงพ่อบอกก่อนว่าได้บอกข่อยเดาเอาเอง ครับยังได้กับ70,000นี่แน่นอน เพราะฉะ แป นั้ ด น มื้อครับ ให้ ผ ข่อย ม บอกเรื่องนี้อีกนิดนึง ว่า การพัฒนาท่าเรือน้ำลึกถวายนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะส่งผลให้ถวายนี่ก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางหรือเซ็นเตอร์ ในการค้าขายของภูมิภาค เพื่อตอบสนองความต้องการอย่างต่อเนื่องในการขนส่งทางทะเลในมหาสมุทรอินเดีย และกับทะเลอันดามันรัฐบาลไทย และกับรัฐบาลพม่านะครับเพิ่นก็ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจเมื่อวันที่19 พฤษภาคมปี51ในการพัฒนาโครงการนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกถวาย และก็มีถนนเชื่อมต่อไปยังประเทศไทย และก็บริษัทอิตาเลียนไทยdevelopment จำกัดมหาชนนะครับได้ลงพื้นที่ในการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ และเฮ็ดให้แผนพัฒนาเกิดประโยชน์สูงสุดอันนี้คือรัฐบาลเพิ่นเว้าแล้วก็ช่องเอเชียอาบแดดเอาแผ่นชาติเอาอย่างมากลางดีนะประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้เพิ่นหารู้ว่าทักษิณอยู่เบื้องบ่ได้อยู่เบื้องหลังข่อยว่ามันอยู่เบื้องหน้า โอ้ ปตทแลนน้ำหนาไปก่อนห ครั มู่ บ ว่าสำรวจโครงการนี้เจ้าคิดดีว่าบอกโอ๊กพอมันจิบ่สั่งให้ไปอีกคือเอาโทรศัพท์ไปขายอยู่พม่าตอนเอาเงินไปปล่อยเขาตอนนั้น 2,000 ล้าน ยืมมาดอกเบี้ย100%เอาไปปล่อยให้พม่าดอกเบี้ย100%มันเอาส่วนไหนของสมองคิด ครับผม เอาไปปล่อยให้พม่า 3,000 ล้านล็อตแรก ครับ เที่ยวที่ 2 ไปอีก1,000 ล้าน เป็น โอ้โห 4,000 ล้าน 4,000 ล้าน ให้ไปกู้เขามาดอก100%แต่ทักษิณเอาไปปล่อยให้พม่าดอก100%ส่วนต่างขาดทุน2 บาท เพื่อแลกกับผลประโยชน์ 600-700 ล้านเพื่อแลกกับผลประโยชน์แต่มึงต้องมาซื้อโทรศัพท์กู และ ไอ้บักโอ๊กไปเป็นพี่เซนเตอร์ และกระทาเรือน้ำลึกถวายนี่ด้วย ไปคิดว่าคือกัน คือกันนี่ เจ้า ตอน ว่า เนี้ ไงแต่ไปถอด คือ กินตามอ้อย คือกันเว้ย ข่อยกับพี่น้องประชาชนมันก็ฮู้แล้วล่ะ ครับ อันใดเป็นอันใดก็ได้แต่ว่าบัดนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องนี้จักหน่อย หูบอกเพิ่นจื้อเนี่ยแหละจะไปเรียก จื้อครับเที่ยวหนานี่ ครั เห็นแน่นอนเห็นผลท่านตา โอ้ ระ เป็น วัง จังไหนการเลือกตั้งอยู่สารคามแพ้เหมือนนะค ครั รับบ เปิดไทยประชาธิปัตย์ได้ฮอดสจ ครับ ผมสิเว้าเรื่องบาปกับบุญ บาปกับบุญ ครับบาปนี่เจ้าหมายถึงหยังพญาชาติพญาวงศ์ บาปเป็นความชั่ว บาปนี่หมายถึงอยู่คนละฝั่งกับบุญ โอ้ บาปเป็นตัวเป็นไงบาปเป็นตัวไหน เป็นตัวจังไหนที่บาปนี่ ๆๆๆ สามีอุดดังกันเลย นี่ ครับ บาปเป็นตัวเปรี้ยๆด้วยเหรอ ครับ บาปจะเบิ่งปากข่อยดิ บาป บา ครั ป บผม บุญเป็นตัวกลม บุญ ๆบุญ ครับผม บุญ แล้วแต่ความเสียง คิดดีเฮ็ดดี ครับ มันก็ได้บุญแล้ว ครับผม ผมจะคิดซัวเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน ครับ เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่น ครั ก็ บ คือบาป ครับ เมียใหญ่เอาไว้เทิงหิงกิ๊ก จะ เอา มา ไว้ บอกจะมาบอกอย่าง กิ๊ นี้ กเอา นะ ไว้ตู้ ไปเรื่อง ตู้เอาไว้ใต้เตียง บอกอย่างนี้เดี๋ยวจะมาหันใส่ข่อยนะมันคือว่าใส่ข่อยวะ เมียใหญ่เอาไว้เทิงหิงคือเจ้านี่คือปัญญาชาติ อ่า กิ๊กเอาไว้ในตู้ ครับ สู้ ผม เอาไว้ใต้เตียง เออ นี่ก็บาป บาป ครับ อะไรแล้วผู้ใดเอาไว้ทั้งเตียง พญาถอเจ้าสอดจนไหนแล้วพญานาเออ ตั้งแล้วบ่มีผู้ใดอยู่ทั้งเตียงจะคนไหมเอาไว้ใต้ตู้ไว้ในตู้ใต้เตียง ศีลห้า ครับ ข้อ ผม ถ้าคุณนับถือว่าไรถ้าคุณปฏิบัติว่าไรนั่นก็หมายถึงบาปแล้วแต่ละวัน ครับ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิห้าม ผี ฆ่า บ่ สั มี ตว์ ผีบ่มีในโลก ครับ
เอาเอียงก็ตามสร้างยุคเขาอยากหมากแพง ครับ รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักประหยัดรู้ ครั จั บ กเก็บจักออมเฮาก็สิมีพ่ออยู่พ่อกิน ครับผม อย่าไปแลนโตน้ำวัตถุแม่นบ่พญาชาติ ครับผม เนเอาเขาแม่เขา เอามาบัดนี้เอายังเวลาอยู่ตัวนี้ ยัง โอ้ยังหลายอยู่ฮะ ไปหาหน้าที่ผม ครับ เออ ส่วนช่วยไฟดับ ครับผม เพราะว่ามันซุ่ม เอาไปถึง เจ้า สา หู ม ว่าเมื่อวานเนี่ยออกก้อนตั้ง10 กว่านาทีวันนี้ข่อยไปเบิ่งตอนตีห้า ที่ เขาออกก้อนตั้ง10 นาทีเลย ครับ มามื้อนี้ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายนายกเฉลิมนายกกับเฉลิม นายกกับ ขียน เฉ ติด ลิ กัน ม นะ รองนายกเฉ นา ลิ ย ม ติดกัน นายกกับเฉลิม ครับ กับสุกัมพล ครับ เดี๋ยวไป20 สสว่างไว้แล้วมื้อนี้ ครับ ถล่มแน่นอนว่าซั่นนายจุลินทร์ลักษณะวิเศษ วิเศษวิเศษ ลักษณะวิเศษ ครับผม มันเป็นวิเศษได้จังไดคือมีสระอีอยู่ ครับ พะยะ ผม พวก วิ ฮะ เศษครับผม วิเศษครับสายตาข่อยบ่ดีเนาะ อ่า ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้าน ครับผม พร้อมด้วยสสยืนหรือยืนนี่ ยื่นครับ ฝ่ายค้าน ยื ยื น น เพิ่นก็ยืนนั่นแหละวะยืน อันเดียวกัน เพราะ ค เพิ่น รับ ได้นั่งยืนเนี่ย สสฝ่ายค้านยื่นไล่ซื้อสส57 รายชื่อ ครับผม 57รายชื่อนี่ประกอบด้วยสสพรรคประชาธิปัตย์ บ่เป็น157บ่ 155สสพรรคประชาธิปัตย์ ครับผม 155รายซื้อสสพรรครักประเทศไทย2 คนเป็น157 ครับ ครับ157เป็นบ่ไม่พุ่ง ครับผม ยืนยัดขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนสยิ่งรักษณ์ชินวัตร ครับ นายกรัฐมนตรีและอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นไล่บุคคล ครับ 3ไล่ประกอบ ครับผม ไปด้วยพ่อใหญ่เหลิม เจ้าอ่าน ยู่บำรุง อ่านจะชัด เฉลิม เจ้าจะอ่านเป็น3ตัวนะ3 ลายนะจะว่า3ตัวนะ สามไล่ เออสามไล่ ครับร้อยตำรวจเอกสรรอตอ ครับ เฉลิมครับอยู่บำรุง เฉลิมบ่เป็นเฉลิมเด้ เฉลิมนะ เฉลิม ครับอยู่บำรุงกับรองนายก รัฐมนตรีนี่แหละ ครับพ่อใหญ่สุกัมพล ครับผม สุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ครับผม และพันตำรวจโทชัด กุลนิรก กุลนิรก ครับผม รัฐมนตรีมหาดไทยครับคนที่ใส่เกณฑ์แน่นอนเลยมื่อนี้ ครับผม ทั้งนี้การยื่นอภิปรายไว้วางใจในเทื่อนี้เป็นไปตามข้อมูลเอกสารหลักฐานที่ทางฝ่ายค้านมี โดยผ่านคณะกรรมการพิจารณาร่วมกันโดยสสที่จะรวมอภิปรายกันในขณะนี้อยู่ 10-20 คนครับมื่อนี้แต่บ่สามารถเปิดเผยรายชื่อว่าเป็นผู้ใด รายละเอียดได้ ใครบ้าง ครับ จังใด แต่ถล่ม สิ แน่ ม่วน นอน แล้วมื่อนี้ถล่มแน่นอน ครับมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ครับเช่นครับ เนื่องจากว่าแฟนคลับของเขานี่ได้ป่วยโดนแล้ว ใครล่ะ คือพี่ไพบูลย์เลี้ยงวิเศษป่วยมากเป็นหา6 เดือนแล้ว ครับผม นะครับทุนที่มีอยู่ทุนร่อนที่มีอยู่ก็ใส่ เบิด ไปในการรักษาเกือบ3 0 0 0 0 0 4 0 0 0 0แล้วพี่ไพบูลย์เลี้ยงวิเศษนะครับป่วยอาการโรคข้อแล้วก็เดินบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ยังพยุงตัวเองอยู่น่าสงสารครับ ครับ พี่น้องพวก ผู้ใด ไปที่ ใกล้ รู้จัก ไปแวะไปยามแล้วเนี่ย ครับแวะเยี่ยมแวะยามแล้ว ครับผม ไพบูลย์เหลืองวิเศษประธานสาขาพัก ตัว ที่ แต่ผม ร้อยเอ็ด จากบ้านมานี่ครับตะกี้เป็นโรคเก่าเนาะเดี๋ยวนี้ว่ามันโรค11ระบาดปันนี่ มัน ครับ บ่มีดอกโรค11โรค10น่ะอันนั้นโรคเก่ามันเป็น เก่า สื่อ เก่ามอมอ ปวดหัว 11 เก่านี่ย่างบ่ได้ย่างบ่ได้ เก่ามันเป็นโรคเนี่ยจ้า ครับพี่ คือหนึ่งก็คือจังเป็นปันดงเส้นปันดงล้มปันดงนั่นปันดงนี่แล้วมารวมกัน คือมันบ่เศร้าจักเถื่อ ครับ โรคเก่ายังเทียมันสิปวดกินหน้ำไม้พิษหน้ำไม้สวมมึงเสียแล้วเทียมันก็ปวดขึ้นบัดทีเศร้าก็เศร้า แต่มันบ่หายขาด ครับ เขาก็เลยเอิ้นโรคเก่า แฟนป่วยเนาะ อืม เดินหมอมาตรวจอยู่หอดบ้านเด้ อ่า หมอบอกว่าสามีคุณอาจจะเป็นโรคเหน็บซานะว่าท่าน ว่าหมอลงเฮียนใดมันกับตีนเหยียบเอิกผัวเลยมึงเหน็บไปบังได้ซ่านี่เฮ้ยสุดตะโดนแล้วว่าท่านเนี่ย กูบอกมึงอยู่แต่โดนแล้ว เอาเนี่ยมึงยุดตะโดนแล้วมึงไปเหน็บไปใส่ว่าท่าน โอ้เมียเข้าใจว่าโรคเหน็บชา มันบ่ ครั เป็ บ นกัญชา นั่นแหละกูบอกให้มึงเศร้าตะโดนแล้วก็ขอบุญขอบคุณผู้ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชม ครับ กับคู่ลีลา ครับ คู่แก้วผู้เอาพระรอดมาให้เจ้าน่ะพระรอดลำปางน่ะ ผ่านรอดลำพูน รอดลำพูนมันก็สิมาเลยไปหาลำปางอยู่ว่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันนะ เลยลำปางไปตะวันยังไปหอดลำพูนลำพูนกับเชียงใหม่ ครับผม แล้ คว รับคู่เกษียณแล้วอยู่อุดร ครับผม คู่บำนาญ ครับผม คู่ทั่วประเทศแหละครับ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังไทยเฮาครับ และขอขอบคุณทุก SMS ที่เข้ามารายการ และกับโทรศัพท์บอกระบายอารมณ์บอกคือจังจาทอบอกว่าเพิ่นเห็นว่าเฮาเป็นที่พึ่งได้กับโทรศัพท์มาเว้าจังไดเนี่ยเว้าเนี่ยให้แม่นอนหลับสบายเนี่ยเอาจังซี่ครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าที่จะอภิปรายบ่ไว้วางใจ แน่นอนถึงจะเกิดปัญหาและอุปสรรคใดๆส่วนกระบวนการกลุ่มของเสียไอมื้อนี้เคาะมือเวลาว่าสิ ครับ ออกมาชุมนุมกันมือใดพี่น้องอยากซอยซาด ทางใดที่ถูกที่ต้องก็เรียกเอาสันตัว ครับ ถ้าเกิดว่า3จานแนะนำก็คือสิว่าหัวดำไปแนะนำหัวงอก พี่น้องคือสิคิดออกว่าถ้า หัวดำ ปกป้อง ออกก่อน สถา หัวดำน้ำหลังบอก ครับ คอยขอฝากไป ครับ หาคู่ซัวๆจากคนเลย ครับ ขับร่องพอคำให้พิทยาคมยังสอนอยู่เดี๋ยวนี้ยังเป็นพออยู่ แม่นบ่ ครับสอนลูกไปทางที่ดีบุดีสอนลูกสอนหล้านคนง่ายลูกข่อยไปโรงเรียนอื่นแล้ว ครับ บางคำให้นะ แม่น ค บ่ รับมันไปอยู่ไฟแดงไหมข่อยมีบ้านยังไงมันก็เถียงตะข่อยบักนี่ พ่อแดงบอก พอแดง ซื้อวางไหนคุณจักวะ
สมัยจำนงนิด เอาไอ้เฮาตัวไหน ไอ้เฮ้าเรา เอา ก็ ไอ้ไหมก็สัวปะนั่น มันก็ซัวครับมันซัวมาตั้งที่แรกกูดิพี่ เราก็เป็นวัดผลเอี่ยวเป็นต้น เป็นพ่อเหรอเป็นรองพ่อ แต่ว่าพอมืออื่นดี ครับ พี่ไหมเพราะว่ากลับตัวกลับใจสะอายอย่าสภาพ เออ เป็นเผาบ้านเผาเมืองต่อพี่ไหมมันเป็นแต่อยากอาย ครับ คุณ เออ พี่ไหมมีเกียรติพี่ไหมมีศักดิ์ศรีผมเคารพ เป็น นับ ฮอด ถือ เซียว พี่ แล้ว ไหม ก็คนตี ครับผม แต่ว่าบ่ได้ดังใจเจ้าของบ่ได้ขึ้นเป็นพ่อมีแต่กูสีง่ายมึงงี้แหละจักหน่อยก็กันต่อ ให้ถอนมีอำนาจกันที ครับ บ่ละ ขอขอบคุณพิสาธิตเสตานครับขนาดเพิ่นเป็นคนอินเดียนะครับเพิ่นเป็นคนอินเดีย เพิ่นก็ยังมีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติ อ่าฮะ นะครับมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ครับ แล้วก็มือว่านนี่ข่อยเก็บปวดรวดแล้วมีช่องเดียวที่บ่ทายทอด ครับ เขาบ่เอาเจ้าอีหลี ครับ ช่องอื่นทายทอดเบิดแต่ว่าช่องเอเชียอัปเดตบ่ทายทอดงานพระราชพิธีมือว่านนี่ถวายผ่าพระกฐินเอาครับผมจ่าพงศธรครับจ่าชาติจ่าโทอำนาจพระจากไปสบายดีครับ บายดีครั สวัสดี บ ครับ โบกมือย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจะมองน้องไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวง เชิญปู่หลวงไปกันเถิดหนาหลวงปู่แหวนองค์เนี้ยรุ่นแรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตะนี่หลวงพ่อโตละนี่ยาโมของแม่ให้มาหลวงพ่อทวดอยู่วัดช้างให้หลวงพ่อคล้ายพ่อแพ้ต้องพาหลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัยละนี่เหล็กไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ปั้นหลวงพ่อโสธรพรหมหลวงชุมพรละมาช่วยรักษาเลือดไทยละไม่เคยขี้คลา